สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่องหนังสติ๊กในหัวนะครับวันนี้ผมก็จะพามาทำหนังสติ๊กแกะสลักหน้าปีศาจสไตล์ในหัวนะครับผมจะมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับด้ามนี้ผมก็ขึ้นรูปขึ้นทรงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบผลงานก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีผลงานเท่ๆใหม่ๆสไตล์ในหัวออกมาให้รับชมกันเรื่อยๆครับผมไปรับชมวิดีโอการทำกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะครับผมด้ามนี้ก็ทำจากรากพยุงดำนะครับลงน้ำมันถนอมเนื้อไม้นะครับผมโชว์สีผิวแบบด้านๆนะครับท่านใดชื่นชอบผลงานก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ผมด้วยนะครับเราจะมีผลงานเท่ๆใหม่ๆสไตล์ในหัวออกมาให้รับชมกันเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ